สวัสดีครับวันนี้พามาชม V-Cross Truck Camper นะครับเป็น V-Cross Truck Camper อีกคันหนึ่งที่สวยมากเท่มากและคันนี้นะครับการทำขึ้นมาสนุกมากเพราะว่ามีการคัสตอมใหม่ทั้งคันนะครับอเล็กซ์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไก่รถเสร็จแล้วนะครับผมตามรถคันนี้ตั้งแต่อเล็กเริ่มทำเลยครับตั้งแต่เริ่มคิดโปรเจกต์เลยนะครับว่าจะทำ V-Cross Truck Camper คันนี้ถูกต้องนะครับซึ่งจริงๆอเล็กจะเรียกว่า Utility Truck Utility ถ้าชื่อเล่นถ้าออสเตรเลียเขาจะเรียกว่า Ute Truck ก็แปลว่า Utility Truck Utility จะหมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ได้หลายประเภทนะครับสมมุติคันนี้เราทำสไตล์ตามของออสเตรเลียก็คือเป็นรถที่เราสามารถใช้ไปแคมปิ้งได้ไปขนของทำงานได้หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนได้ครับความตั้งใจที่ทำคันนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในกิจกรรมของ Trucker Culture ถูกต้องครับนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความอเนกประสงค์หน่อยเรียกว่าเป็นรถเซอร์วิสที่ทำได้หลายๆหน้าที่เป็นรถโมบายเซอร์วิสได้นะครับเป็นรถขนของได้เป็นแคตเตอริงได้ Trucker Culture เป็นคอมมูนิตี้ของคนที่ชื่นชอบและสนุกในการทำกิจกรรมต่างๆรวมกลุ่มคนที่ชื่นชอบอะไรเหมือนกันหลักๆก็มี3อย่างครับมีอีเวนต์ก็คือจัดงานชวนเพื่อนชวนกลุ่มพันธมิตรมาร่วมงานแล้วก็2ก็คือเวิร์กช็อปแล้วก็สุดท้ายก็คือเราฝึกทั้งหมดเนี่ยจะได้ไปเที่ยวภายในประเทศทริปโอเวอร์แลนด์หรือว่าไปถึงต่างประเทศด้วยครับจะมี3กิจกรรมหลักๆนะฮะ3ส่วนหลักๆก็คือ Community Event เวิร์กช็อปและรถทริปเป็น3กิจกรรมที่น่าสนใจมากรถคันนี้พอทำออกมาแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมโอ้โหสวยมากเลยสวยเพราะที่ตามดูตอนที่กำลังทำมากเลยนะครับอย่างตัวรถเองเนี่ยตอนที่ออกมาเป็นตัวรถเป็นสีแดงถูกต้องครับนะฮะเป็นตัวรถสีแดงจากโรงงานใช่ครับตอนนี้แรปสีเรียบร้อยแล้วนะครับแรปสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วสวยมากนะครับรายละเอียดการทำก็สนุกมากเพราะว่าคัสตอมทั้งคันเลยในส่วนของตัวตู้เนี่ยนะฮะตัวคานูปี้เนี่ยนะครับเน้นที่ตู้ครับใช่ครับคานูปี้ที่อเล็กเลือกใช้จะเป็นคานูปี้ที่วางอยู่บนกระบะพื้นเรียบครับถูกต้องครับถ้าคุณผู้ชมเห็นช่วงสีเงินนี้ครับเป็นแฟลตเบดอลูมิเนียมแต่เราถอดรางกระบะออกซึ่งมันจะสูงตรงนี้ไปรอบคัน3ทิศเราสามารถเสียบขาครับแล้วก็ถอดน็อต4น็อตฝั่งนี้แล้วก็4น็อตอีกฝั่งหนึ่งยักตัวถังออกแล้วก็ถอยรถออกได้ครับก็คือกลายเป็นรถกระบะสามารถยกเข้ายกออกได้และอเล็กบอกว่าที่เลือกแบบนี้เพราะว่าเรายังสามารถนำตัวรถไปใช้งานอื่นๆได้อีกใช้งานได้3รูปแบบเลยถูกต้องครับ3รูปแบบนี้คือยังไงครับเริ่มจากตรงนี้ก็คือเป็นแคมเปอร์หรือไม่ถ้าไม่ได้เป็นชุดแคมปิ้งข้างในก็เป็นรถที่มีกล่องสามารถขนของได้ชนิดที่2ก็คือเราถอดตัวบ้านนี้ออกกับขาเราก็เหลือแต่แฟลตเบดใส่ตัวรางตัวรั้วอลูมิเนียมรอบ1 2 3ทิศแล้วก็กลายเป็นกระบะออปชันที่3ก็คือถอดตัวรั้วนี้ออกกลายเป็นแฟลตเบดก็คือรถจะเบาที่สุดเลยครับถ้าพูดถึงแฟลตเบดจะมี3ประเภทเขาจะทำไซส์สำหรับตัวรถ4ประตูก็คือเมตร50ความยาวจะมีรถตอนครึ่งก็จะเมตร70เมตร80แล้วก็จะมีรถตอนเดียวก็จะเป็น2เมตร40ใส่ไม้2เมตรคูณ1เมตร20ได้สบายเลยครับแผ่นไม้อัดขนาดมาตรฐานนะใช่ครับถ้าเป็นไซส์ของรถกระบะตอนเดียวครับตัวนี้คือมาตรฐานแต่ว่าตัว Canopy เราคัสตอมตามไซส์ของแพลตฟอร์มที่เรามีครับถ้าเทียบกับระยะกระบะเดิมนะฮะตอนนี้ที่เป็นกระบะพื้นเรียบแล้วเนี่ยความยาวของช่วงกระบะเนี่ยนะฮะสั้นหรือว่ายาวขึ้นจากเดิมสักเท่าไหร่ฮะใกล้เคียงเดิมไหมครับอาจจะใกล้เคียงเดิมเพิ่มประมาณสัก5-10เซนนะครับอาจจะต่างจากเดิมประมาณ5-10เซนอาจจะเพิ่มความยาวไปประมาณ5-10เซนคานูปี้นี่เขามีให้เลือกหลายแบบหลายทรงไหมครับไม่มีครับเขาคัสตอมตามคือเขามีทรงแต่เขาก็ต้องคัสตอมให้มันพอดีกับตัวแฟลตเบดที่เราเลือกครับหรือว่าทรงแบบนี้เป็นทรงมาตรฐานเลยทรงส่วนมากก็จะหักองศาตรงนี้ครับด้วยเหตุผลที่เราไม่เลยตัวบอดี้ของรถเกินไปครับเพราะถ้าตามบอดี้ก็จะหักด้วยเราก็ต้องหักตามเขาไปด้วยครับแล้วมันดูไม่น่าเบื่อถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมาตรฐานเกินแล้วเป็นแบบเปิดด้านข้าง2ฝั่งถูกต้องครับส่วนภายในตู้นี่แล้วแต่เราคัสตอมเลยแล้วแต่เราคัสตอมครับนะครับงั้นเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆตู้ก่อนว่าข้างนอกมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหนบ้างโอเคครับเอาที่ตัวตู้ก่อนนะครับ
ฝั่งนี้เท่าที่ดูนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ ครับจะถ้านอกจากตัวถังจะมี extra storage ก็คือหลังช่วงเนี้ยถ้า ครับ ไม่ได้ใส่ถังก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเสียไป เราก็เลยใส่ storage ไว้ใส่เครื่องมือตอนเราจะสมมุติเรายางรั่วเราสามารถถอดเปลี่ยนอะไรเก็บเครื่องมือตามช่องต่างๆเราได้ครับเป็น extra storage ที่สามารถ access ได้อย่างรวดเร็วครับมันจะโบกไปเลยครับถ้าไม่มีกล่องครับส่วนด้านหลังตรงนี้ก็มีกล่องช่วงที่เราพื้นที่ที่เราเสียไปสำหรับตัว flat bed นะครับปกติกระบะธรรมดาจะอยู่ระดับวางบนแชสซีเลย ครับ ต้องยกขึ้นมาให้เหนือกว่าดุมตัวล้อครับก็เลยได้พื้นที่ตรงนี้ได้มาครับ ลิ้นชักตัวนี้เป็นออปชันใช่ไหม อ ฮะ อปชั่นครับ เราจะไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้แต่ว่าเราเสียดายพื้นที่ครับรถต้องใช้พื้นที่ให้ efficient ที่สุดอะครับ ครับพื้นที่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะเสียดายพื้นที่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า ครับ ถ้าไม่มีตรงนี้นี่ข้างหลังจะโล่งมากเลยนะฮะ ใช่ครับจะเสียดายพื้นที่ข้างใต้ เราสามารถเก็บของยาวได้เมตร50แล้วก็ลิ้นชักนี้ก็ดึงออกมาได้ประมาณเมตร20 ถัดมาครับข้างหลังครับ ครับ มีถังน้ำมันใช่ไหมครับ ถังน้ำมัน jerry can ก็มาตรฐานครับล็อกได้เผื่อกันขโมย มีล้อสำรองครับผม ครับ ก็ไซส์สเปคเดียวกับสีมุมที่เราติดอยู่แล้วครับ ไฟทำงานได้ตามมาตรฐานทะเบียนจะได้ถูกกฎหมายครับผม แล้วก็towing rack เป็น ball joint ธรรมดาครับ ต่อไปด้วยภายนอกเรามี awning ซึ่งเป็นแค่ตัว minimal เลื่อนออกมา2เมตร20ตั้งขาแล้วก็เราสามารถมีพื้นที่ที่กันแดดกันฝน สามารถนั่งแคมปิ้งคุกกิ้งฝั่งเนี้ยจะเป็นครัวอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับเป็นประตู side access มี2ฝั่งอันนี้ฝั่งขวาเป็น driver side ฝั่งนี้จะไม่ค่อยเน้นแคมปิ้งจะเป็น recovery ถ้ารถติดเรามี track เรามีระบบแบตอยู่ฝั่งนี้จะได้อยู่ใกล้กับคนขับ ตอนเราควบคุมเราสามารถเปิดได้ access เปิดไฟอะไรได้อย่างรวดเร็ว จริงๆ เท่าที่ดูตัวบานเปิดด้านข้างเนี่ย ครับ น่าจะยังติดอุปกรณ์เสริมอะไรได้อีกหลายอย่างนะฮะ ได้ครับยังติดได้อยู่ครับขนาดฝั่งตรงนี้จะมีโครงข้างใน เรายังสามารถยึดตัว anchor track แล้วก็สามารถวาง recovery board ได้ ครับ วางของเบาของบางบนประตูนี้ได้อยู่ครับ อยากดูข้างในเป็นส่วนที่ใช้เวลาในการคัสตอมพอสมควรเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยครับตอนที่คุยกับคนทำครับ พื้นที่ภายในเนี่ยอยากได้อะไรบ้างอยากให้ออกมาแบบไหนครับ ทางเราอยากได้อะไรที่สามารถใช้ได้งานหลายประเภทนะครับ สามารถขนของขนโต๊ะขนครัวขนอุปกรณ์สามารถใช้งานไปแคมปิ้งหรือใช้งานไปเซอร์วิสงานต่างๆได้ครับ ครับ ก็ค่อนข้างโล่งครับ แต่ว่าเราจะมีพวก partition สามารถเคลื่อนที่ย้ายได้ตามงานที่เราต้องการในอนาคตครับ แต่หลักๆก็คือฝั่งคนขับจะเป็นระบบต่างๆ จะมีพวกฟิวตัว charging มีแบตตอนนี้ใส่แค่ก้อนเดียว จะมีแบตหน้าเหมือนเดิมแล้วก็มีแบตหลัง แล้วก็จะมีอินเวอร์เตอร์ใส่ไฟ220โวลต์ก็คือเป่าได้ผมจากบ้านมาเสียบได้เลยครับผม ครับ ก็จะมีคอมเพรสเซอร์ตอนที่ต้องปล่อยลมตอนเข้าพื้นที่ที่เป็นทรายหรือว่าเป็นโคลนนิ่ม แล้วก็ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นครัวเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็น storage ครับหลักๆเก็บของครับแล้วก็ถ้าคุณไก่มาดูฝั่งนี้จะเป็นแทงน้ำ60 ลิตรแบบโปรไฟล์บางก็คื บางมากเลยนะฮะ ครับบางก็คือเราจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำกระชาก ความหนาเท่ากับระยะขอบด้านหลังนี้นะฮะ ครับประมาณไม่เกิน2 นิ้วครับ โอ้เห็นบางๆแบบนี้60 ลิตรแล้วฮะ ครับ60 ลิตรค โอ้ รับ มีปั๊มในตัวไหมครับ มีปั๊มนอกตัวครับ อ๋อ เป็น ติดต่างหากติดแยกกับตัวถัง เป็นไดอะแฟรมปั๊มก็ อ๋อ แรงเครื่องเล็ก12โวลต์ใช้กับแบตได้เลยครับแล้วก็ไม่กินไฟสามารถดึงน้ำได้สบายเลยครับ ครับตัวตู้เนี่ยจริงๆเขาจะเป็นตู้โล่งๆเลย ครับถูกต้องครับ แผ่นพาร์ติชันหรือว่าชั้นต่างๆเนี่ย ครับ เราสามารถออกแบบได้เลยว่าอยากมีชั้นตรงไหน อยากจะกั้นแบ่งพื้นที่ตรงไหน ถูกต้องครับ เราสามารถอนาคตเราสามารถย้ายได้ตลอดนะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นนะครับที่ผมเห็นเนี่ย
ส่วนหน้าจะเป็นระบบไฟ ครับ เป็นระบบไฟ DC กี่โวลต์นะครับ 12 โวลต์ครับผม DC 12 โวลต์ แบตธรรมดาครับแบต นะครับ รถยนต์ แต่ก็จะมีอินเวอร์เตอร์ 4,000 วัตต์ แปลงไฟเป็น 220 ได้ โวลต์ครับผม นะครับแล้วถัดมานะครับพื้นที่หลักด้านหลังเนี่ยส่วนหลังจะเน้นสำหรับวางของ ใช่ครับ และจริงๆเนี่ยส่วนล่างเนี่ยนะครับจะเป็นชุดครัวทั้งหมดที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเลย จริงๆ ครัวนี้เป็นแค่ฝั่งเดียวครับ จะ access จากฝั่งคนผู้โดยสารครับผม เท่ากับครัวเนี่ยชุดครัวเนี่ยกินพื้นที่มาถึง ใช่ เกือบเต็มพื้นที่ฝั่งนี้ด้วยเลย เพราะว่าเขาสามารถยืดออกได้เกือบ 2 เท่าตัวความกว้างเขาครับ อ๋อ ก็ออกไปได้เกือบ 2 เมตรครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดครัวของเราครับ เป็นไฮไลท์ จะเป็นระบบขออนุญาตนะครับ slide out ฝั่ง ถาดชุดนี้ไว้ทำอะไรครับ วางสมมติ drawer หรือว่าเตาหรือว่าอะไรที่เราสามารถเครื่องครัวต่างๆครับ เป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถดึง เพราะว่าข้างใต้นี้ก็จะเป็นลิ้นชักด้วยครับ ตอนเราดึงออกมาเต็มที่ไม่รู้คุณไก่เห็นหรือเปล่าครับ น่าจะมาถึงประมาณระยะนี้ครับ เดี๋ยวลองดึงให้ดูนะครับ ได้ครับ ทีนี้ถ้าเราดึงชุดเตาข้างล่างเนี่ยฮะชุดเตาชุดซิงค์ข้างล่างมาลิ้นชักข้างบนที่อเล็กเลื่อนอยู่เนี่ยครับก็ต้องเลื่อนเก็บไว้แบบนี้ เราสามารถดึงได้ 2 ตัวแต่เราไม่สามารถใช้พวก storage ที่อยู่ใน ครับ ชักล่างได้ครับตัวนี้ก่อนครับก็คือถ้าเราเปิด 2 ตัวมันก็จะ ซ้อนกัน ครับใช่ครับแต่ถ้าเป็นชุดครัวตัวนี้จะเป็นซิงค์กับเตาครับยื่นได้ 2 ระดับครับเปิดออกมาปั๊บก็นี่เราก็จะมีขาตั้งซึ่งเรายึดได้ภายในครึ่งนาทีครับปังๆตรงนี้ก็จะเป็นเตาเราตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์เราต่อซิงค์ก็ต้องต่อแมนนวลครับต่อเข้าไปในถังน้ำต่อปั๊มแล้วก็แก๊สก็เป็นแก๊สกังแบบชนิดกลางแจ้งเราเอามาตั้งใส่ถังแก๊สไม่ได้บิวอินครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะดวกเผื่ออนาคตเราเปลี่ยนรุ่นตัวเตาครับชุดครัวใหญ่มากนะชุดครัวนี้ก็น่าจะเกือบ1/4ของพื้นที่ตู้แล้วนะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเลื่อนเก็บก่อนครับ ถ้าพูดถึง floor space ก็น่าจะเกิน1/4ไป ครับ ใช่ครับ ส่วนการใส่เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นส่วนเพิ่มเติม ครับ เน้นเรื่องของอาหารเป็นหลักจริงๆถ้าออกทริปจริงๆผมว่าสิ่งของที่จะใส่เพิ่มเติมเนี่ยตามชั้นตามพื้นที่อื่นๆเนี่ยรอบๆตู้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบนะครับ ครับอาจจะใส่พวกกระเป๋าใหญ่ยังไม่ค่อยได้เพราะเราออกแบบให้เน้นครัวตอนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เย็นDC ของเราครับเป็นแบบ slide out เพราะด้วยเหตุผลที่เราค่อนข้างสูงด้วยเหตุผลที่เรายกรถแล้วก็ยางใหญ่ยางสูงเราต้องใช้ระบบตู้เย็นแบบ slide out จะพื้นที่น้อยกว่าแต่ว่าเราสามารถ access ได้ง่ายกว่าครับ ตู้ตัวนี้ขนาดกี่ลิตรครับ35 ลิตรครับขนาดกำลังดีนะครับครับข้างบนก็จะมีรูปท็อปเต็นท์ ถูกต้องครับ นะครับเป็นรุ่นไหนครับขนาดเท่าไหร่ครับ เป็น ABS ก็คือเป็น hard top เป็น pop up ครับผมจะมี gas strut เป็นตัวผลักเราปลดล็อกปั๊บเขาก็จะเด้งขึ้นเองครับผมแล้วก็ปีนเข้าไปกลางหน้าต่างกลางหลังคาเราก็สามารถเข้าไปอยู่ใช้งานได้ภายใน 2-3 นาทีจากที่ดูทรงหลังคาดูทรงตัวรูปท็อปอะครับทำไมอเล็กเลือกที่จะติดแนวขวางแล้วบันไดลงด้านหลังครับประเด็นคือเรามีประตูของ Canopy 2 ฝั่งถ้าเรามี rooftop แนวยาวครับเขาจะ access ด้านทางกว้างทางยาวก็คือฝั่งประตู Canopy พอดีเราก็จะสามารถใช้ครัวระหว่างที่เปิดเทนท์ไม่ได้ครับเราก็เลยลองเลื่อนเข้ามาขึ้นจากข้างหลังครับซึ่งข้างหลังนี้เราไม่ต้องเปิดประตูเราสามารถวาง ladder ปีนขึ้นไปใช้งานข้างบนได้ระหว่างที่ operate ครัว operate recovery กับ storage ต่างๆครับจากที่ดูแล้วถึงแม้จะติดแนวขวางแต่ก็ไม่ได้ดูว่าขัดตานะครับก็ถือว่าลงตัวอยู่อาจจะดูอ้วนข้างบนหน่อยครับแล้วก็อาจจะดูหนักหลังแต่ว่าเพื่อความสะดวกใช้งานเราตัดสินใจวางอย่างนี้ครับด้านหน้ามีเบสแลกด้วยครับมีเป็นแพลตฟอร์ม roof rack ทำไมเลือกเป็นแลกตัวนี้ครับทรงนี้ครับก็มีออปชันที่จะเป็นแบบแร็กที่แค่เป็น
rail หรือว่าเป็น cage แต่เราเลือกเป็น flat platform เพราะว่าอนาคตอาจจะเพิ่มไฟอาจจะวาง recovery board อาจจะวางกล่องต่างๆ วางกระเป๋าอะไรที่ oversize เข้า canopy ไม่ได้ตัวแพลตฟอร์มนี้เหมาะสมที่สุดครับเราสามารถไปได้เรื่อยๆครับติดตั้งอัปเกรดไปได้ตามความต้องการของเราครับแหลกแบบนี้สามารถวางลูฟท็อปเต็นท์ได้ไหมครับได้แต่ว่าทางอู่เขาไม่แนะนำเพราะว่าน้ำหนักของรถครับเน้นการวางของมากกว่าครับนะฮะและจริงๆตัวเล็กเองก็บอกว่าถึงยังไงก็ไม่อยากวางลูฟท็อปเต็นท์ตรงนี้เพราะว่าเวลายกตัวตู้ออกนะครับตัวคานอปี้ออกแล้วถ้ายังมีเต็นท์อยู่เนี่ยเท่ากับว่าก็จะเสียพื้นที่การใช้งานไปแล้วก็เขาแยกส่วนกันไปคือเขาควรอยู่ด้วยกันนะครับคือเป็นเหมือนกับพูดว่าเป็นโมดูล่าคือเราสามารถยกกล่องนี้มาใส่รวมเต็นท์ก็คือจบไม่ต้องมาถอดเต็นท์อีกถอดหลังคือถอดแค่ตัวนี้ก็คือ 100% แคมปิ้งออกได้อันนี้ก็จะเป็นรถของส่วนรถอันนี้ของส่วนแคมปิ้งครับสวยมากครับขอบคุณครับและชอบมากเลยหลังจากที่แรปสีนะแรปสติกเกอร์มาเปลี่ยนสีมานะครับเปลี่ยนสีตัวรถมาเนี่ยโอ้โหยิ่งสวยมากเหมาะกับการเป็นรถออกทริปมากๆเลยนะครับเปลี่ยนกระจกมองข้างด้วยใช่ครับเป็นกระจกเทรลเลอร์จริงๆเขาใช้กับรถที่เป็นรถพ่วงครับด้วยเหตุผลที่ถ้าพ่วงอะไรกว้างอยู่ข้างหลังครับจะมองรถที่อยู่ใกล้ชิดไม่ได้เลยต้องสามารถดึงองศาออกมาเราจะได้มองเห็นรถข้างหลังได้ชัดเจนกว่าครับครับแล้วก็มองท้ายได้สบายเลยครับครับสะดวกเลยครับโอ้โหดูกระจกใหญ่มากนะและทรงสวยมากเป็นกระจกของอะไรครับยี่ห้ออะไรครับรุ่นไหนครับยี่ห้อ Clearview ครับเป็นมาตรฐานต้อง import มาจากออสเตรเลียครับในส่วนของช่วงล่างครับมีการเซตอัพยังไงบ้างครับครับก็อย่างที่อธิบายช่วงแรกของตอนนี้ก็คือเราจะพยายามไม่เน้นรถสูงครับเรายกเพียงแค่2นิ้วแล้วก็เพิ่มความสูงของยางใช้ขอบริม17นิ้วแล้วก็อัปเกรดตัวโชคคอยแล้วก็ตัวดัมปิ้งครับเป็นremote reservoir adjustable ได้ครับทั้งลงแล้วก็ขึ้นครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแหนบเพิ่มโหลด400กิโลบวกตัวดัมปิ้งเหมือนข้างหน้าครับผมเป็น remote reservoir ปรับได้ทั้งลงแล้วก็ขึ้นครับเปลี่ยนโชคอัพนะครับชุดใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังถูกต้องครับด้านหลังเปลี่ยนแหนบด้วยเป็นแหนบชุดใหม่ด้วยนะครับความสูงก็คือยก2นิ้วครับล้อก็ Bridgestone All Terrain เอาแบบที่สามารถวิ่งถนนดำได้ไม่เสียงดังเกินแล้วก็เสถียรเพราะส่วนมากเราก็จะวิ่งถนนดำคือตอนออกทริปก็ 80% น่าจะวิ่งถนนดำ20ที่เหลือก็อาจจะเป็นถนนลูกรังเห็นบอกว่าก่อนที่จะมารีวิวกันเนี่ยนะครับไปอัปเกรดเรื่องของระบบเบรกมาด้วยใช่ครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาจากถังหลังเราต้องเพิ่มเบรกด้วยครับเรามีล้อไซส์เดิม17นิ้วก็ต้องใช้แคลิเปอร์ตัวเดิมเพราะไม่อยากอัปเกรดให้จานใหญ่งั้นต้องเปลี่ยนตัวแม็กด้วยก็ตอนนี้เปลี่ยนแค่ตัวผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกเป็นไฮคาร์บอนพึงพอใจแค่ไหนครับหรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่ายังไม่ลงตัวเท่าไหร่หรือว่าคิดว่าจะทำเพิ่มทีหลังครับยังเจอดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เราต้องแก้ไขแล้วแบบดัดแปลงนิดนึงก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับก็อาจจะอยากได้คำฟีดแบ็กจากเพื่อนๆที่ได้ชมวันนี้ครับว่าเรามีไอเดียอะไรบ้างที่จะดัดแปลงให้เขาทำงานได้ดีกว่านี้ครับคอมเมนต์ในรีวิวนี้ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปที่ Tucker Culture ก็ได้ครับผมหลังจากนี้อเล็กต้องโพสต์บ่อยๆนะคนที่สนใจจะได้เข้าไปติดตามนะครับรวมถึงเรื่องของการออกทริปจัดทริปนะครับจัดรถทริปด้วยว่าจะมีการจัดที่ไหนบ้างจัดเมื่อไหร่วันนี้ขอบคุณอเล็กนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณไก่ขอบคุณครับทุกคน